คุณจะทำอย่างไรถ้าหมู่บ้านที่คุณปกครองมีร่างทรงจอมปลอมที่ชอบจับหญิงสาวบริสุทธิ์โยนลงแม่น้ำเพื่อบูชายันและคุณจะรู้สึกอย่างไรกับผู้ชายที่ยอมบั่นคอภรรยาที่รักของตัวเองเพียงเพื่อแลกกับตราแม่ทัพและอำนาจวันนี้เราจะเข้าสู่ยุคแห่งความบ้าคลั่งเมื่อแคว้นเว่ยผงาดขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งด้วยวิธีที่ต้องแลกมาด้วยเลือดและเมื่อความสำเร็จในสนามรบกำลังทำลายล้างคำสอนของปราชญ์อย่างขงจื้อจนป่นปี้เรื่องราวของยอดขุนนางผู้ปราบแม่มดและสุดยอดแม่ทัพผู้ละทิ้งความเป็นมนุษย์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 17 ปฏิรูปเลือดแคว้นเว่ยอูฉี่ยอดขุนพลไร้พ่ายและเสียงสะท้อนของปราชญ์ในยุคจ้านกัวท่านผู้ฟังครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุคสมัยที่ดุเดือดนองเลือดและไร้ซึ่งความปราณีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์จีนอย่างเป็นทางการนั่นคือยุคจ้านกัวหรือยุครณรัตน์ครับหลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ขุนนางสามตระกูลร่วมกันทรยศและแบ่งแยกแคว้นจิ้นอันยิ่งใหญ่แผ่นดินจงหยวนก็เปรียบเสมือนกระดานหมากรุกที่ถูกกวาดทิ้งและเรียงหมากใหม่ทั้งหมดแว่นแคว้นเล็กๆนับร้อยแคว้นที่เคยมีชีวิตรอดมาตั้งแต่ยุคชุนชิวบัดนี้ถูกมหาอำนาจกลืนกินจนหมดสิ้นแผ่นดินจีนอันกว้างใหญ่ไพศาลเหลือผู้เล่นหลักบนกระดานอำนาจเพียง7มหาอำนาจเท่านั้นหรือที่นักประวัติศาสตร์ขนานนามว่า7มหานครแห่งจ้านกัวอันประกอบไปด้วยฉีฉู่เยียนหานเจ้าเว่ยและฉินครับในยุคนี้หากคงจื้อยังมีชีวิตอยู่ท่านคงต้องหลั่งน้ำตาจนสายตาฝ้าฟางครับเพราะคำว่าคุณธรรมความกตัญญูหรือความจงรักภักดีต่อกษัตริย์ราชวงศ์โจวที่ท่านเพียรพร่ำสอนได้กลายเป็นเพียงนิทานหลอกเด็กที่ถูกโยนทิ้งลงในกองไฟไม่มีใครสนใจจารีตประเพณีอันงดงามอีกต่อไปแล้วครับกฎหมายระหว่างประเทศเพียงข้อเดียวที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการและถูกสลักไว้ด้วยเลือดในยุคจ้านกัวคือปลาใหญ่กินปลาเล็กใครมีกองทัพที่แข็งแกร่งกว่ามีดาบที่คมกว่าและมีกุญสือที่ไร้หัวใจมากกว่าคนนั้นคือผู้ที่กำหนดความถูกต้องแว่นแคว้นทั้ง7ต่างจ้องมองกันและกันด้วยสายตาของสัตว์นักล่าที่หิวโหยรอคอยจังหวะที่ใครสักคนจะเพลี้ยงพล้ำเพื่อกระโจนเข้าขย่ำและกลืนกินดินแดนของศัตรูให้สิ้นซากและท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าแว่นแคว้นแรกที่ผงาดขึ้นมาเป็นจ่าฝูงเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งที่แคว้นอื่นต้องหวาดผวาในช่วงต้นยุคแห่งความบ้าคลั่งนี้กลับเป็นแคว้นเว่ย1 ใน 3แคว้นน้องใหม่ที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกจากการฉีกเนื้อแคว้นจิ้นนั่นเองครับทำไมแคว้นเว่ยซึ่งเป็นเพียงแคว้นเกิดใหม่ถึงสามารถก้าวขึ้นมาเหยียบหัวแคว้นรุ่นพี่ได้คำตอบซ่อนอยู่ในความโหดร้ายของภูมิศาสตร์และวิสัยทัศน์ที่เหนือมนุษย์ของผู้นำครับหากเรากางแผนที่ประเทศจีนในยุคนั้นออกมาดูแคว้นเว่ยตั้งอยู่ตรงใจกลางของแผ่นดินจงหยวนพอดิบพอดีซึ่งในทางทฤษฎีพิชัยสงครามนี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่เลวร้ายและน่าอึดอัดที่สุดครับแคว้นเว่ยถูกห้อมล้อมไปด้วยศัตรูทุกทิศทางทิศเหนือติดกับแคว้นเจ้าที่เชี่ยวชาญการขี่ม้าทิศใต้ติดแคว้นหานและแคว้นฉู่อันกว้างใหญ่ทิศตะวันออกประจันหน้ากับแคว้นฉีที่มั่งคั่งทิศตะวันตกคือแคว้นฉินดินแดนของนักรบแดนเถื่อนขยับตัวไปทางไหนก็เจอแต่ปลายหอกและคมดาบของเพื่อนบ้านที่พร้อมจะทิ่มแทงสภาพแวดล้อมที่บีบคั้นจนแทบขาดใจนี้บังคับให้แคว้นเว่ยมีทางเลือกในการเอาชีวิตรอดเพียง2 ทางเท่านั้นครับนั่นคือต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้แข็งแกร่งจนไม่มีใครกล้าแตะต้องหรือไม่ก็รอวันถูกบดขยี้และลบชื่อออกจากแผนที่โลกไปเลยโชคชะตายังคงเข้าข้างแคว้นเว่ยครับเพราะกษัตริย์พระองค์แรกผู้ก่อตั้งแคว้นพระองค์มีพระนามว่าเว่ยเหวินโหวทรงเป็นผู้นำที่ปราดเปรื่องและมองเห็นสัจธรรมของการเมืองอย่างทะลุปลุกโปร่งที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนเว่ยเหวินโหวตระหนักดีว่าการบริหารประเทศแบบเดิมๆที่พึ่งพาแต่เส้นสายพึ่งพาพวกพ้องหรือยกย่องแต่ขุนนางตระกูลใหญ่มันจะนำพาแว่นแคว้นไปสู่หายนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับแคว้นจิ้นเจ้านายเก่าของตนพระองค์รู้ว่าดาบที่ทื่อไม่อาจฟันเกราะเหล็กได้และระบบราชการที่เน่าเฟะก็ไม่อาจพาแคว้นเว่ยฝ่าวงล้อมของศัตรูไปได้เช่นกัน
พระองค์จึงริเริ่มนโยบายปฏิรูปประเทศครั้งประวัติศาสตร์เป็นการล้างไพ่ระบบการปกครองใหม่ทั้งหมดเว่ยเหวินโหวประกาศรับสมัครยอดคนที่มีความสามารถจากทั่วทุกสารทิศไม่สนใจว่าคนผู้นั้นจะเกิดในตระกูลต่ำต้อยเป็นชาวนาใส่เสื้อผ้าป่านเป็นพ่อค้าเร่ร่อนหรือแม้แต่เป็นนักโทษที่หลบหนีคดีมาหากมีความสามารถที่แท้จริงสามารถพิสูจน์ฝีมือให้ประจักษ์ได้เว่ยเหวินโหวก็พร้อมที่จะมอบตราตั้งขุนนางระดับสูงมอบอำนาจและความไว้วางใจให้บริหารบ้านเมืองอย่างเต็มที่การประกาศนโยบายที่ใจกว้างราวกับมหาสมุทรนี้ทำให้แคว้นเว่ยกลายเป็นขุมทองที่ดึงดูดสุดยอดปัญญาชนและยอดขุนพลระดับหัวกะทิให้หลั่งไหลเข้ามารับใช้อย่างมหาศาลครับบุคคลแรกที่เว่ยเหวินโหวแต่งตั้งขึ้นมาพลิกฟ้าคว่ำดินคือยอดนักกฎหมายนามว่าหลี่คุยหลี่คุยได้รับตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีและลงมือร่างกฎหมายลายลักษณ์อักษรฉบับแรกๆของประวัติศาสตร์จีนที่มีชื่อว่าฟ้าจิงหรือคัมภีร์กฎหมายกฎหมายของหลี่คุยนั้นเด็ดขาดรุนแรงและเย็นชาไร้ความรู้สึกครับมันคือการตอกกลิ่มทำลายรากฐานความคิดแบบเก่าจนพังทลายหลี่คุยประกาศยกเลิกอภิสิทธิ์ของชนชั้นสูงทั้งหมดขุนนางและเชื้อพระวงศ์จะไม่ได้รับสืบทอดที่ดินหรือตำแหน่งทางสายเลือดอีกต่อไปหากไม่มีผลงานความดีความชอบก็ต้องไปทำนาเหมือนชาวบ้านธรรมดากฎหมายนี้ถูกบังคับใช้อย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นลูกผู้ดีหรือลูกยาจกทำผิดต้องรับโทษสถานเดียวกันนี่คือการทุบทำลายระบบศักดินาโบราณและสร้างระบบความก้าวหน้าด้วยความสามารถ meritocracy อย่างแท้จริงท่านผู้ฟังครับนี่คือวินาทีที่แนวคิดนิตินิยมผงาดขึ้นมาตอกหน้าจารีตประเพณีอย่างจังหลี่คุยกำลังพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าสังคมที่เป็นระเบียบไม่ได้เกิดจากการพร่ำสอนศีลธรรมให้คนเป็นคนดีแบบที่ขงจื้อหวังแต่เกิดจากการใช้กติกาที่เข้มงวดและการลงโทษที่เด็ดขาดต่างหากที่จะบังคับให้ทุกคนอยู่ในร่องในรอยได้ในด้านเศรษฐกิจหลี่คุยเข้าใจดีว่ากองทัพจะเดินได้ท้องต้องอิ่มเขาจึงสนับสนุนนโยบายเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรอย่างจริงจังสั่งให้ขุดคลองชลประทานสอนชาวนาให้ปลูกพืชหมุนเวียนและนโยบายที่ชาญฉลาดที่สุดคือการประกันราคาข้าวในปีที่ฝนตกดีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์รัฐบาลแคว้นเว่ยจะนำเงินในท้องพระคลังออกมารับซื้อข้าวเก็บไว้ในยุ้งฉางหลวงเพื่อไม่ให้ราคาข้าวตกต่ำจนชาวนาเดือดร้อนและเมื่อถึงปีที่เกิดภัยแล้งหรือสงครามรัฐบาลก็จะนำข้าวเหล่านั้นออกมาขายในราคาถูกเพื่อป้องกันการกักตุนสินค้าและช่วยเหลือประชาชนที่อดอยากนโยบายเศรษฐกิจและกฎหมายที่เฉียบขาดนี้ทำให้ในเวลาเพียงไม่กี่ปีแคว้นเว่ยมีความมั่งคั่งร่ำรวยที่สุดในแผ่นดินท้องพระคลังล้นปรี่ยุ้งฉางเต็มไปด้วยเสบียงอาหารและเมื่อท้องอิ่มก็ถึงเวลาสร้างเขี้ยวเล็บให้แหลมคมครับเว่ยเหวินโหวต้องการกองทัพที่สามารถบดขยี้แคว้นฉินและแคว้นฉู่ได้พระองค์จึงได้อ้าแขนรับสุดยอดแม่ทัพผู้มีอดีตที่มืดมนและมีจิตใจที่อำมหิตที่สุดในประวัติศาสตร์นามว่าอู่ฉี่ด้วยเงินทุนจากหลี่คุยและการฝึกทหารแบบเดนตายของอู่ฉี่กองทัพแคว้นเว่ยได้แปรสภาพจากกองกำลังทหารเกณฑ์ชาวนากลายเป็นกองทัพอาชีพที่น่าเกรงขามที่สุดพวกเขาสวมชุดเกราะหนัก3 ชั้นถือหน้าไม้ที่ยิงได้ไกลและรุนแรงเคลื่อนพลได้รวดเร็วดุจพายุกองทัพเว่ยสามารถขยายอาณาเขตออกไปได้อย่างกว้างขวางตีแคว้นฉินจนต้องถอยร่นเข้าป่ากดดันแคว้นฉินจนหน้าสั่นและทำให้แว่นแคว้นต่างๆต้องยอมก้มหัวสิโรราบให้แก่จ่าฝูงตัวใหม่แห่งยุคจ้านกัวแต่ทว่าท่านผู้ฟังครับการจะสร้างแว่นแคว้นให้ยิ่งใหญ่อย่างยั่งยืนนั้นลำพังแค่มีทหารที่เก่งกาจและมีกฎหมายที่เข้มงวดมันยังไม่เพียงพอครับตราบใดที่รากหญ้าของสังคมยังคงถูกพันธนาการไว้ด้วยความกลัวและความเชื่อที่งมงายประเทศชาติก็ไม่มีวันเดินหน้าไปสู่ความเจริญที่แท้จริงได้ปัญหาใหญ่ประการหนึ่งที่เว่ยเหวินโหวต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนคือในหัวเมืองรอบนอกบางแห่งประชาชนยังคงตกเป็นเหยื่อของกลุ่มอิทธิพลมืดที่หากินกับความเชื่อทางไสยศาสตร์ขุนนางท้องถิ่นที่ทุจริตสมรู้ร่วมคิดกับบรรดาร่างทรงจอมลวงโลกหลอกลวงขูดรีดเงินทองจากชาวบ้านที่หาเช้ากินค่ำและที่เลวร้ายวิปริตและน่าสะเทือนใจที่สุดก็คือ
พวกเขามีประเพณีที่โหดร้ายทารุณระดับที่มนุษย์ไม่ควรจะทำต่อมนุษย์ด้วยกัน นั่นคือการจับหญิงสาวบริสุทธิ์จับมัดมือมัดเท้าแล้วโยนลงแม่น้ำที่เชี่ยวกรากเพื่อเป็นการสังเวยและบูชายันเทพเจ้าเสียงร้องไห้คร่ำครวญของมารดาที่ต้องสูญเสียลูกสาวดังก้องอยู่ริมแม่น้ำปีแล้วปีเล่าแต่ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาต่อกรกับอำนาจมืดเหล่านี้เพื่อจัดการกับถอนรากถอนโคนมะเร็งร้ายก้อนนี้เว่ยหวนโหวได้ตัดสินใจส่งขุนนางหนุ่มรุ่นใหม่ผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลมดุจใบมีดโกนและมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวไม่เกรงกลัวฟ้าดินเดินทางไปเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ที่เมืองเย่ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความงมงายเหล่านั้นขุนนางหนุ่มผู้นี้มีนามว่าไซเหมือนเป้าครับการเดินทางไปรับตำแหน่งของไซเหมือนเป้าไม่ใช่การนั่งรถม้าไปทำงานในศาลากลางที่สวยหรูนะครับแต่มันคือการเดินเท้าเปล่าเข้าไปในดงอสรพิษที่พร้อมจะฉกกัดและลอบสังหารเขาทุกเมื่อหากเขาไปขัดผลประโยชน์ของพวกมันการปะทะกันครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปราบทุจริตธรรมดาแต่มันคือการต่อสู้ระหว่างความมืดบอดแห่งไสยศาสตร์กับแสงสว่างแห่งปัญญาและกฎหมายไซเหมือนเป้าจะใช้วิธีการใดในการโค่นล้มเครือข่ายอิทธิพลมืดที่อย่างรากลึกมานานนับร้อยปีและแผนการตลบหลังร่างทรงเพื่อช่วยชีวิตหญิงสาวบริสุทธิ์ของเขานั้นจะแสบสันสะใจและเต็มไปด้วยไหวพริบขนาดไหนเตรียมตัวรับฟังปฏิบัติการล้างบางความงมงายที่โด่งดังที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์จีนได้ในพาร์ท 2 ครับผมท่านผู้ฟังครับเมื่อไซเหมือนเป้าเดินทางไปรับตำแหน่งเจ้าเมืองที่เมืองเย่สิ่งแรกที่เขาสัมผัสได้ไม่ใช่ความรุ่งเรืองของเมืองหน้าด่านที่มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่านแต่กลับเป็นความเงียบเหงาหดหู่และซบเซาจนน่าประหลาดใจครับบนท้องถนนมีแต่คนแก่และเด็กที่แววตาเลื่อนลอยไร่นาที่ควรจะเขียวชอุ่มกลับดูแห้งแล้งและถูกทิ้งร้างทั้งที่เมืองนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำจางอันกว้างใหญ่ไพศาลไซเหมือนเป้าจึงเรียกบรรดาผู้อาวุโสในเมืองมาสอบถามด้วยความสงสัยว่าเหตุใดเมืองเย่ถึงได้ตกต่ำถึงเพียงนี้ทั้งที่ดินแดนอุดมสมบูรณ์และมีน้ำท่าเหลือเฟือคำตอบที่เขาได้รับทำเอาคนที่มีเหตุผลและยึดถือวิทยาศาสตร์อย่างไซเหมือนเป้าถึงกับต้องขมวดคิ้วด้วยความโกรธแค้นครับผู้อาวุโสเล่าว่าชาวเมืองที่นี่ต้องทนทุกข์กับประเพณีที่โหดร้ายที่เรียกว่าการแต่งงานให้เทพเจ้าแห่งแม่น้ำทุกๆปีบรรดาร่างทรงหญิงชราและขุนนางท้องถิ่นที่กุมอำนาจจะอ้างว่าเทพเจ้าแห่งแม่น้ำจางต้องการเจ้าสาวไปปรนนิบัติในวังบาดาลหากปีไหนไม่จัดหาหญิงสาวโฉมงามที่บริสุทธิ์ส่งไปถวายเทพเจ้าจะกริ้วและบันดาลให้น้ำท่วมเมืองจนพินาศย่อยยับคนพวกนี้ทำงานกันเป็นขบวนการครับพวกเขาจะเดินไปตามบ้านของชาวบ้านเพื่อคัดเลือกหญิงสาวที่สวยที่สุดหากบ้านไหนมีลูกสาวสวยและไม่อยากให้ลูกต้องไปตายก็ต้องยอมควักเงินออมทั้งชีวิตเพื่อจ่ายเป็นค่าสินบนให้แก่ร่างทรงและขุนนางเลวเหล่านั้นส่วนบ้านที่ยากจนไม่มีเงินจ่ายลูกสาวก็จะถูกจับตัวไปขังไว้อาบน้ำแต่งตัวด้วยชุดเจ้าสาวที่วิจิตรบรรจงที่สุดนำไปวางบนแพไม้ที่ประดับประดาด้วยดอกไม้และเครื่องหอมแล้วปล่อยให้แพลอยไปตามกระแสน้ำกลางแม่น้ำจางจนกระทั่งน้ำพัดพาแพจมลงสู่ก้นบึ้งทิ้งให้หญิงสาวเหล่านั้นต้องสิ้นใจอย่างทรมานและโดดเดี่ยวปีแล้วปีเล่าส่วนเงินทองที่ขุดรีดมาได้มหาศาลจากความหวาดกลัวร่างทรงและขุนนางเหล่านั้นก็นำมาแบ่งปันกันเสวยสุขปลูกคฤหาสน์หรูหราบนกองเลือดและคราบน้ำตาของชาวบ้านครับไซเหมือนเป้าฟังจบเขาก็แซงทำเป็นพยักหน้าเห็นดีเห็นงามด้วยอย่างนอบน้อมเขาบอกกับทุกคนว่าในเมื่อเป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญต่อความมั่นคงของเมืองเช่นนี้ในวันประกอบพิธีครั้งหน้าข้าในฐานะเจ้าเมืองคนใหม่จะขอไปร่วมงานเพื่อช่วยดูตัวเจ้าสาวให้ด้วยตนเองเพื่อให้มั่นใจว่าเทพเจ้าแห่งแม่น้ำจะพอใจที่สุดท่านผู้ฟังครับเมื่อถึงวันนัดหมายที่ริมแม่น้ำจางบรรยากาศเต็มไปด้วยผู้คนนับพันที่มามุงดูด้วยความโศกเศร้าและหวาดกลัวร่างทรงหญิงชราผู้น่าเกรงขามที่มีลูกศิษย์ล้อมรอบนับร้อยคน
พร้อมด้วยขุนนางท้องถิ่นที่แต่งตัวเต็มยศประดับเหรียญตรายืนยิ้มกริ่มรอคอยเวลาที่จะได้ทำเงินครั้งใหญ่หญิงสาวผู้โชคร้ายในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์นั่งร้องไห้จนแทบจะขาดใจอยู่บนแพเตรียมตัวที่จะถูกส่งไปสู่ความตายในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าไซเหมือนเป้าเดินเข้าไปกลางประรำพิธีด้วยท่าทางเคร่งขรึมเขาไม่ได้สั่งทหารให้เข้าจับกุมในทันทีแต่เขาเดินไปจ้องมองหน้าหญิงสาวคนนั้นอย่างพินิจพิเคราะห์แล้วหันไปหาร่างทรงชราและขุนนางเหล่านั้นด้วยสีหน้ากังวลเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่าท่านร่างทรงข้ามองดูหญิงสาวคนนี้แล้วนางยังงดงามไม่พอผิวพรรณยังซูบซีดและแววตายังดูเศร้าหมองเกินไปหากส่งนางไปถวายตอนนี้ข้าเกรงว่าเทพเจ้าแห่งแม่น้ำจะกริ้วและมองว่าเมืองเย่ลบหลู่ท่านด้วยของเกรดต่ำเขาว่าอย่างนี้ดีกว่าไซเหมือนเป้าหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งสายตาของเขาเปลี่ยนเป็นคมกริบดุจดาบเขาพูดต่อว่าให้ท่านร่างทรงลงไปแจ้งข่าวกับเทพเจ้าในแม่น้ำก่อนเถิดว่าเจ้าเมืองคนใหม่กำลังสั่งจัดหาหญิงสาวที่งดงามกว่านี้มาให้และขอให้เทพเจ้ารออีกสัก2-3 วันท่านร่างทรงเป็นคนสนิทของท่านพูดเองคงจะเข้าใจง่ายที่สุดพูดจบไซเหมือนเป้าไม่รอช้าครับเขาส่งสัญญาณให้ทหารพุ่งเข้าชาร์จร่างทรงชราผู้นั้นแล้วจับโยนลงไปในแม่น้ำจางที่กำลังเชี่ยวกรากทันทีท่ามกลางเสียงหวีดร้องด้วยความตกใจสุดขีดของฝูงชนร่างทรงชราดิ้นรนอยู่กลางกระแสน้ำได้เพียงครู่เดียวก็จมหายไปไซเหมือนเป้ายืนนิ่งรออยู่ริมตลิ่งครู่หนึ่งและแซงทำเป็นขมวดคิ้วหันไปพูดกับบรรดาลูกศิษย์ของร่างทรงที่กำลังตัวสั่นว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ของพวกเจ้าเป็นนานจังสงสัยเทพเจ้าคงจะถามรายละเอียดเยอะจนเล่าไม่จบพวกเจ้าคนหนึ่งจงลงไปช่วยอาจารย์รายงานข่าวเพิ่มเถิดทหารจึงจับลูกศิษย์คนหนึ่งโยนลงน้ำไปตามกันครับเป็นแบบนี้อยู่ 3-4 คนจนกระทั่งถึงคิวของขุนนางท้องถิ่นที่เป็นหัวโจกขูดรีดเงินไซเหมือนเป้าหันไปหาขุนนางผู้นั้นด้วยรอยยิ้มที่เย็นเยียบสงสัยผู้หญิงจะพูดจาไม่รู้เรื่องท่านขุนนางเป็นผู้มีความสามารถด้านวาทศิลป์ท่านจงลงไปเจรจากับเทพเจ้าด้วยตนเองเถิดทหารจับมันโยนลงไปอีกคนครับเสียงน้ำแตกกระจายพร้อมเสียงร้องขอชีวิตที่เงียบหายไปในพริบตาท่านผู้ฟังครับบรรยากาศริมน้ำที่เคยเต็มไปด้วยความเชื่ออันงมงายและมนต์ขลังปลอมๆบัดนี้กลายเป็นความเงียบสงัดที่น่าขนลุกที่สุดบรรดาขุนนางและลูกศิษย์ร่างทรงที่เหลือต่างพากันคุกเข่าลงบนพื้นโคลนโขกศีรษะลงกับพื้นจนเลือดอาบร้องขอชีวิตกันระงมจนเสียงแหบแห้งไซเหมือนเป้าจึงยืนตระหง่านอยู่บนตลิ่งและประกาศก้องด้วยเสียงอันทรงพลังต่อหน้าชาวเมืองทุกคนว่าบัดนี้พวกเจ้าคงเห็นแล้วว่าเทพเจ้าแห่งแม่น้ำที่ต้องการชีวิตคนนั้นไม่มีจริงมีแต่พวกมารศาสนาที่ใช้ความกลัวของพวกเจ้ามาเป็นเครื่องมือหากินหากใครบังอาจพูดเรื่องการส่งหญิงสาวไปถวายอีกข้าจะส่งมาลงไปคุยกับเทพเจ้าในน้ำทันทีการปราบแม่มดของไซเหมือนเป้าครั้งนี้ไม่ใช่แค่การฆ่าคนชั่วเพื่อความสะใจครับแต่เป็นการกระชากหน้ากากของความลวงโลกให้แตกกระจายด้วยเหตุผลหลังจากนั้นไซเหมือนเป้าได้เปลี่ยนงบประมาณมหาศาลที่เคยถูกโกงกินไปกับพิธีกรรมมาเป็นการจ้างชาวบ้านให้ช่วยกันขุดคลองชลประทานถึง12 สายนำน้ำจากแม่น้ำจางมาหล่อเลี้ยงไร่นาอย่างเป็นระบบแทนที่จะปล่อยให้น้ำท่วมเมืองไปเปล่าๆหรือรอคอยปาฏิหาริย์ภายในไม่กี่ปีเมืองเย่ก็กลับมามั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ที่สุดในเขตนั้นประชาชนเลิกหวาดกลัวเทพเจ้าที่ไม่มีตัวตนและหันมาเชื่อมั่นในระบบชลประทานแรงงานของตนเองและกฎหมายที่ยุติธรรมแทนนี่คือความสำเร็จประการแรกของการปฏิรูปในทางรัฐศาสตร์ของแคว้นเว่ยครับแต่ในขณะที่ไซเหมือนเป้ากำลังสร้างความร่มเย็นด้วยสติปัญญาในทางการทหารนั้นแคว้นเว่ยก็กำลังต้องการชายที่โหดเหี้ยมเด็ดขาดและไร้ซึ่งหัวใจเพื่อมาปกป้องและขยายจักรวรรดิให้ยิ่งใหญ่ที่สุดและชายคนนั้นก็คือบุรุษผู้ที่ยอมแลกแม้กระทั่งชีวิตและหัวใจของภรรยาตนเองเพียงเพื่ออำนาจและตราตั้งแม่ทัพอู่ฉี่ยอดขุนพลไร้พ่ายผู้น่าสะพรึงกลัวที่สุดในยุคจ้านกัวกำลังจะก้าวเข้ามาสู่หน้าประวัติศาสตร์แล้วครับ
ความทะเยอทะยานที่อาบไปด้วยเลือดของอูฉีจะเป็นอย่างไรและเขาจะสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาได้อย่างไรติดตามความโหดระห่ำที่บีบคั้นอารมณ์นี้ได้ในพาร์ท 3 ครับผมท่านผู้ฟังครับหากไซเหมือนเป้าคือภาพลักษณ์ของปัญญาที่ใช้ความรู้แจ้งสยบความมืดบอดบุรุษที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้คือพายุที่บ้าคลั่งและดำมืดที่สุดเท่าที่ยุคจ้านกัวเคยถือกำเนิดขึ้นมาครับเขาคือชายผู้ก้าวข้ามทุกกฎศีลธรรมของมนุษย์เพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือชัยชนะชื่อของเขาคืออูฉียอดขุนพลผู้ที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้ด้วยน้ำหมึกที่ผสมด้วยเลือดอูฉีไม่ได้มีชีวิตเริ่มต้นที่สวยหรูเหมือนยอดกุนซือคนอื่นๆครับเขาเกิดในแคว้นเว่ยรัฐเว่ยขนาดเล็กในตระกูลที่มีฐานะมั่งคั่งระดับข้าบดีแต่อูฉีไม่ใช่ลูกเศรษฐีที่พอใจกับเงินทองกองเท่าภูเขาครับในหัวของเขามันอัดแน่นไปด้วยความทะเยอทะยานที่อยากจะเป็นขุนนางผู้ยิ่งใหญ่เขาจึงนำทรัพย์สมบัติมหาศาลของบรรพบุรุษออกเดินทางไปวิ่งเต้นหาตำแหน่งตามหัวเมืองต่างๆแต่ท่านผู้ฟังครับโลกของการเมืองในยุคนั้นมันเขี้ยวลากดินและโหดร้ายกว่าที่เขาจินตนาการไว้มากอูฉีถูกพวกขุนนางปลิ้นปล้อนหลอกลวงถูกหักหลังครั้งแล้วครั้งเล่าจนในที่สุดทรัพย์สินมหาศาลมาลายหายไปสิ้นเขากลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวและต้องกลับบ้านในสภาพที่น่าอัปยศที่สุดเมื่อเขาถึงบ้านแทนที่ชาวเมืองหรือญาติพี่น้องจะเห็นใจพวกเขากลับรุมชี้หน้าด่าทอเยาะเย้ยถากถางว่าเขาเป็นลูกอกตัญญูที่ล้างผลาญสมบัติจนพินาศแรงกดดันและการถูกหยามหมิ่นบีบให้ด้านมืดในใจของอูฉีปะทุออกมาอย่างรุนแรงครับเขาไม่ได้โต้เถียงด้วยวาจาแต่เขาชักดาบออกมาและลงมือสังหารชาวเมืองที่มาดูถูกเขาตายไปถึง30 กว่าคนในคราวเดียวเลือดไหลนองพื้นดินบ้านเกิดของตนเองก่อนที่เขาจะหลบหนีออกจากเมืองอูฉีเดินไปหาแม่ของเขาด้วยแววตาที่เย็นเยียบราวกับน้ำแข็งเขาใช้ฟันกัดที่แขนตัวเองจนเลือดสาดกระเซ็นแล้วกล่าวคำสาบานที่น่าสยดสยองต่อหน้าแม่ว่าลูกคนนี้หากไม่ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีหรือแม่ทัพใหญ่แห่งแว่นแคว้นลูกจะไม่มีวันเหยียบเท้ากลับมาที่แผ่นดินเกิดแห่งนี้อีกตลอดกาลอูฉีหนีไปพึ่งพิงสำนักของขงจื้อหวังจะเรียนรู้หลักการปกครองเพื่อก้าวสู่เส้นทางอำนาจแต่หัวใจของเขามันไม่ใช่หัวใจของนักปราชญ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาครับมันคือหัวใจของปีศาจที่แสวงหาผลลัพธ์ในระหว่างที่เขากำลังศึกษาอยู่นั้นมีข่าวส่งมาแจ้งว่าแม่ของเขาเสียชีวิตลงตามธรรมเนียมโบราณลูกต้องวางทุกอย่างเพื่อกลับไปไว้ทุกข์และจัดงานศพแต่อูฉีกลับนั่งอ่านตำราพิชัยสงครามต่อไปอย่างสงบนิ่งเขาไม่แม้แต่จะหลั่งน้ำตาหรือเตรียมตัวเดินทางกลับเพราะเขายังไม่ได้เป็นขุนนางใหญ่ตามคำสาบานที่ให้ไว้ความใจดำที่ฝืนธรรมชาติมนุษย์นี้ทำให้สำนักขงจื้อทนไม่ได้และไล่เขาตะเพิดออกมาทันทีแต่อูฉีไม่ได้สนใจครับเขาเบนเข็มไปศึกษาพิชัยสงครามอย่างบ้าคลั่งทุ่มเทชีวิตให้กับการรบจนกลายเป็นยอดอัจฉริยะที่หาตัวจับยากและในที่สุดเขาก็ได้รับโอกาสแรกที่แคว้นลู่แคว้นเล็กๆที่กำลังจะถูกพญาราชสีห์อย่างแคว้นฉียกทัพมาขยี้ให้จมดินกษัตริย์แคว้นลู่อยากจะใช้ความเก่งของอูฉีเพื่อรอดพ้นจากภัยสงครามแต่พระองค์ทรงหวาดระแวงและลังเลใจอย่างหนักเพราะอะไรทราบไหมครับเพราะภรรยาของอูฉีนางเป็นเจ้าหญิงมาจากแคว้นฉีซึ่งเป็นแคว้นศัตรูที่กำลังรบกันอยู่นั่นเองขุนนางในราชสำนักต่างพากันเป่าหูกษัตริย์ว่าอูฉีจะไว้ใจได้จริงหรือในเมื่อเมียของเขานั่งรอลุ้นชัยชนะของแคว้นบ้านเกิดอยู่ในห้องนอนหากอูฉีเป็นแม่ทัพเขาอาจจะทรยศเราเพื่อเมียของเขาก็ได้ข่าวลือเรื่องความระแวงของกษัตริย์ลอยไปเข้าหูอูฉีครับสำหรับคนปกตินี่คือวิกฤตที่ต้องหาทางอธิบายหรือพิสูจน์ความจริงใจแต่สำหรับอูฉีมนุษยธรรมคือสิ่งที่เขาตัดทิ้งไปนานแล้วครับเขามองเห็นเพียงตราตั้งแม่ทัพที่เขากระหายอยากจะได้มาครองเพื่อเติมเต็มคำสาบานเขาเดินกลับไปที่บ้าน
จ้องมองภรรยาที่กำลังยิ้มต้อนรับเขาอย่างอ่อนหวานในหัวของเขาไม่ได้มีความรักเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อยเขามองเห็นเพียงอุปสรรคที่ขวางทางอำนาจของเขาเท่านั้นอูฉีชักดาบออกมาอย่างรวดเร็วและในพริบตาเดียวดาบนั้นก็บั่นคอหญิงสาวผู้เป็นที่รักจนขาดกระเด็นสิ้นพระชนต่อหน้าต่อตาเลือดของภรรยาฉีดกระเซ็นเปื้อนชุดขุนนางของเขาแต่อูฉีไม่ได้แสดงอาการสะทกสะท้านเขาหิ้วศีรษะของภรรยาตนเองเดินตรงเข้าไปในท้องพระโรงที่กำลังมีการประชุมเครียดและโยนศีรษะที่ยังมีเลือดสดๆหยดลงเบื้องหน้ากษัตริย์แคว้นลู่เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสนิทว่าบัดนี้ข้าไม่มีพันธะใดๆกับแคว้นฉีอีกต่อไปแล้วข้าได้สังหารศัตรูที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดทิ้งไปแล้วขอท่านจงมอบตำแหน่งแม่ทัพให้ข้าเดี๋ยวนี้ความโหดเหี้ยมที่บ้าคลั่งนี้ทำให้ทุกคนในราชสำนักหวาดกลัวจนสั่นสะท้านแต่ด้วยภัยสงครามจวนตัวกษัตริย์แคว้นลู่จึงต้องมอบตำแหน่งแม่ทัพให้อูฉีและเขาก็พิสูจน์ความเก่งด้วยการนำทัพแคว้นลู่ที่มีกำลังน้อยกว่าบดขยี้กองทัพแคว้นฉีจนแตกพ่ายราบคาบชื่อเสียงของเขาดังกระฉ่อนไปทั่วใต้ล่าในฐานะขุนพลปีศาจแต่สุดท้ายชาวแคว้นลู่ก็ทนความอำมหิตของเขาไม่ไหวอูฉีจึงถูกกดดันจนต้องลี้ภัยมาสมัครรับใช้แคว้นเว่ยภายใต้การนำของเว่ยเหวินโหวในที่สุดเว่ยเหวินโหวถามอูฉีตรงๆว่าเจ้าเป็นคนอย่างไรข้าได้ยินมาว่าเจ้าฆ่าเมียตัวเองเพื่อตำแหน่งอูฉีตอบอย่างเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความทะเยอทะยานว่าข้าน้อยเป็นเพียงชายที่ต้องการชนะและไม่มีสิ่งใดในใต้ล่าที่จะขวางทางชัยชนะของข้าน้อยได้เว่ยเหวินโหวเห็นประกายไฟแห่งความมุ่งมั่นที่น่ากลัวนั้นจึงตัดสินใจมอบกองทัพให้เขาไปดูแลและที่นี่เองครับที่อูฉีจะสร้างกองทัพอาชีพที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็นมากองทัพที่ทหารทุกคนพร้อมจะเดินเข้ากองไฟตามคำสั่งของเขาเขาทำได้อย่างไรเขาใช้จิตวิทยาแบบไหนควบคุมทหารและตำนานการดูดฝีที่เท้าให้ทหารของเขาจะซ่อนความอำมหิตอะไรเอาไว้เตรียมพบกับการถีกำเนิดของกองทัพปีศาจอูจูได้ในพาร์ท 4 ครับผม ท่านผู้ฟังครับก่อนที่เราจะไปดูความเกรียงไกรของอูฉีในฐานะแม่ทัพใหญ่แคว้นเว่ยเราต้องย้อนกลับไปดูบาดแผลทางศีลธรรมที่ชะกันที่สุดที่ชายคนนี้ได้ฝากไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เสียก่อนครับขงจื้อมหาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เคยพร่ำสอนไว้ว่ารากฐานของความมั่นคงในรัฐเริ่มต้นที่ความกตัญญูและความรักในครอบครัวสามีและภรรยาคือ1 ใน 5ความสัมพันธ์หลักที่ค้ำจุนความเป็นมนุษย์เอาไว้แต่สำหรับอูฉีชายผู้บูชาลัทธิแห่งอำนาจและการทหารเขาได้ลงมือสับรากฐานที่ขงจื้อสร้างไว้จนแหลกละเอียดด้วยมือของเขาเองเรื่องราวความวิปริตนี้เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะมารับใช้แคว้นเว่ยครับในเวลานั้นอูฉีเป็นเพียงขุนนางเล็กๆอยู่ในแคว้นหลู่ซึ่งเป็นบ้านเกิดของขงจื้อเสียด้วยวันหนึ่งมหาอำนาจอย่างแคว้นฉีได้ยกทัพใหญ่มาประชิดพรมแดนกษัตริย์แคว้นหลู่ร้อนใจมากต้องการตั้งอูฉีเป็นแม่ทัพเพื่อไปต้านศึกเพราะรู้ว่าชายคนนี้เก่งกาจในพิชัยสงครามแต่ติดปัญหาใหญ่อยู่ข้อเดียวครับนั่นคือภรรยาอันเป็นที่รักของอูฉีดันเป็นหญิงสาวตระกูลสูงที่มาจากแคว้นฉีซึ่งเป็นแคว้นศัตรูขุนนางในราชสำนักต่างพากันคัดค้านเพราะเกรงว่าอูฉีจะเห็นแก่ความรักที่มีต่อภรรยาและทรยศแคว้นหลู่ไปเข้ากลับแคว้นฉีเมื่ออูฉีรู้ว่าความรักกำลังจะเป็นอุปสรรคขวางกั้นอำนาจที่เขาใฝ่ฝันท่านผู้ฟังคิดว่าเขาจะทำอย่างไรครับจะลาออกเพื่อปกป้องครอบครัวไหมไม่เลยครับในค่ำคืนนั้นอูฉีเดินกลับมาที่จวนทอดสายตามองภรรยาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาด้วยแววตาที่เย็นเยียบราวกับน้ำแข็งแล้วชักดาบประจำกายออกมาบั่นคอภรรยาของตนเองจนขาดสะบั้นเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วห้องเช้าวันรุ่งขึ้นอูฉีเดินถือกล่องไม้ที่บรรจุศีรษะของภรรยาตนเองที่ยังคงมีเลือดหยดติ๋งๆไปวางไว้แทบเท้ากษัตริย์แคว้นหลู่กลางท้องพระโรงเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่า
เขาไม่มีความผูกพันใดๆกับแคว้นฉีอีกต่อไปวินาทีนั้นขุนนางทั้งราชสำนักถึงกับผงะถอยหนีด้วยความขยะแขยงและหวาดกลัวสุดขีดแต่กษัตริย์แคว้นหลู่กลับมอบตราแม่ทัพให้เขานี่คือการแลกเปลี่ยนที่อำมหิตที่สุดอูฉีชนะศึกแคว้นฉีได้อย่างง่ายดายแต่ความเหี้ยมเกรียมของเขาก็ทำให้ไม่มีใครในแคว้นหลู่กล้าเข้าใกล้เขาอีกต่อไปจนเขาต้องหนีสมสารมาพึ่งพิงแคว้นเว่ยนี่แหละครับท่านผู้ฟังครับเมื่ออูฉีก้าวเข้ามาเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นเว่ยภายใต้การสนับสนุนของกษัตริย์เว่ยเหวินโหวผู้เปิดกว้างสิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่การสั่งบุกโจมตีแคว้นอื่นทันทีเพื่อเอาหน้าแต่มันคือการสร้างระบบระเบียบและวินัยที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับอูฉีไม่ได้มองทหารเป็นแค่ชาวนาที่ถูกเกณฑ์มาถืออาวุธชั่วคราวแต่มองว่าพวกเขาคืออาวุธที่มีชีวิตที่ต้องได้รับการเจรไนอย่างประณีตที่สุดเขาได้คัดเลือกทหารที่เก่งที่สุดและอดทนที่สุดจำนวน 50,000 นายมาฝึกฝนอย่างหนักหน่วงในหุบเขาที่มืดมิดกองทัพนี้ถูกเรียกว่าอูจูหรือกองกำลังเดนตายแคว้นเว่ยซึ่งจะกลายเป็นฝันร้ายของทุกแว่นแคว้นในเวลาต่อมากฎเกณฑ์การเข้าหน่วยอูจูนั้นโหดหินจนแทบเป็นไปไม่ได้ในสายตาคนปกติครับทหารต้องสวมชุดเกราะหนักถึง3 ชั้นเพื่อป้องกันคมหอกคมดาบอย่างมิดชิดต้องแบกคันธนูที่แข็งเป็นพิเศษพร้อมลูกธนู50 ดอกต้องพกหอกยาวดาบสั้นและที่สำคัญคือต้องแบกเสบียงสำหรับประทังชีวิต3 วันไว้ที่หลังและในสภาพที่แบกน้ำหนักมหาศาลเกือบ50 กิโลกรัมนี้พวกเขาต้องวิ่งเดินทัพให้ได้ระยะทาง100 ลี้หรือประมาณ50 กิโลเมตรภายในเวลาเพียงครึ่งวันเท่านั้นครับใครที่ผ่านการคัดเลือกที่โหดเหี้ยมนี้ได้จะได้รับการยกเว้นภาษีทั้งครอบครัวได้ที่ดินทำกินและมีสถานะทางสังคมที่สูงส่งขึ้นมาทันทีผลที่ได้คือแคว้นเว่ยได้กองทัพปีศาจที่เดินทัพได้เร็วกว่าใครแข็งแกร่งกว่าใครและที่น่ากลัวที่สุดคือไม่มีคำว่าถอยอยู่ในหัวสมองของพวกเขาเลยแม้แต่น้อยท่านผู้ฟังสังเกตไหมครับว่ากองทัพอูจูคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของลัทธินิตินิยมอูชีถอดเอาวิญญาณและความเป็นมนุษย์ออกจากตัวทหารจนหมดสิ้นแล้วแทนที่ด้วยกฎระเบียบและผลประโยชน์ทหารเหล่านี้ไม่ได้รบเพื่อปกป้องใครแต่รบเพื่อแลกกับที่ดินและสถานะนี่คือเครื่องจักรสังหารที่ถูกสร้างขึ้นโดยคนที่เพิ่งจะตัดคอเมียตัวเองมาครับแต่สิ่งที่ทำให้ชื่อของอูฉีน่าสะพรึงกลัวและซับซ้อนที่สุดไม่ใช่แค่การฝึกทหารทางกายภาพครับแต่มันคือจิตวิทยาการซื้อใจที่อาบไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและแผนการอันล้ำลึกท่านผู้ฟังครับแม้อูฉีจะเป็นแม่ทัพใหญ่ที่มีอำนาจล้นฟ้ามีสิทธิ์จะนั่งบนรถม้าศึกที่ประดับประดาด้วยทองคำแต่ในสนามรบเขากลับทำตัวเรียบง่ายจนน่าตกใจเขาไม่เคยใช้สิทธิพิเศษของแม่ทัพเลยแม้แต่อย่างเดียวเขาจะเดินเท้าเคียงข้างไปกับทหารเลวที่แบกของหนักเขาไม่เคยนอนบนเตียงนุ่มๆในกระโจมที่หรูหราแต่จะนอนกลางดินกินกลางทรายร่วมกับลูกน้องในที่แจ้งเขาไม่เคยสั่งอาหารพิเศษที่ปรุงอย่างดีแต่จะกินข้าวหม้อเดียวกับทหารที่ยากจนที่สุดพฤติกรรมที่ดูเหมือนความเมตตาธรรมนี้ความจริงซ่อนเล่ห์กลที่อำมหิตไว้ครับมีตำนานเรื่องหนึ่งเล่าว่ามีทหารชั้นผู้น้อยคนหนึ่งเป็นฝีที่เท้าจนหนองไหลผุพองและเดินต่อไปไม่ไหวอูฉีแม่ทัพผู้เกรียงไกรที่ทุกคนระเกรงกลับคุกเข่าลงกับพื้นโคลนและใช้ปากของตนเองบรรจงดูดหนองออกจากแผลที่เน่าเหม็นที่เท้าให้ทหารคนนั้นด้วยตนเองต่อหน้าสายตานับหมื่นคู่ครับทหารคนนั้นตื้นตันใจจนร้องไห้โห่กราบกรานแทบเท้าพร้อมจะสละชีวิตให้อูฉีได้ทุกวินาทีแต่เมื่อข่าวความใจดีเกินมนุษย์นี้ส่งไปถึงหูของแม่ทหารคนนั้นที่บ้านเกิดนางกับร้องไห้เสียใจจนแทบขาดใจเพื่อนบ้านต่างพากันสงสัยและถามว่าลูกแม่ได้รับเกียรติจากแม่ทัพใหญ่ถึงขนาดใช้ปากดูดหนองให้ทำไมแม่ถึงมาร้องไห้เสียใจเช่นนี้แม่ของทหารคนนั้นตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและหวาดกลัวว่าพวกท่านไม่เข้าใจความอำมหิตของอูฉีเมื่อหลายปีก่อนอูฉีก็เคยทำแบบนี้กับสามีของฉัน
เขาดูดหนองให้สามีฉันจนสามีฉันซาบซึ้งใจและสู้ถวายหัวจนตัวตายในสนามรบโดยไม่คิดชีวิตบัดนี้เขามาทำแบบเดิมกับลูกชายฉันอีกไม่นานนักลูกชายของฉันก็ต้องไปตายเพื่อเขาเหมือนพ่อของเขาแน่ๆ ท่านผู้ฟังครับน้ำตาของมารดาผู้นี้คือสิ่งที่เล่าจื้อปราชญ์แห่งธรรมชาติต้องการจะบอกเราครับเล่าจื้อเคยกล่าวไว้ว่าเมื่อมหาเต๋าความจริงแท้ถูกทอดทิ้งจึงเกิดคำว่าความเมตตาและความยุติธรรมขึ้นมาหลอกลวงผู้คนความเมตตาของอูฉีที่ดูดหนองให้ทหารไม่ใช่ความเมตตาที่เกิดจากหัวใจอันบริสุทธิ์แต่มันคืออาวุธทางการเมืองที่แหลมคมที่สุดหญิงชราผู้นี้มีปัญญาที่สว่างไสวเธอมองทะลุเปลือกนอกที่ดูเหมือนบุญคุณและเห็นชัดเจนว่าริมฝีปากที่สัมผัสบาดแผลของลูกชายเธอแท้จริงแล้วคือเขี้ยวของมัจจุราชที่กำลังฝังพิษแห่งหนี้ชีวิตเอาไว้เพื่อหลอกใช้ให้ลูกชายเธอไปตายแทนเขาต่างหากนี่แหละครับคือตัวตนที่แท้จริงของอูฉีเขาไม่ได้ซื้อใจคนด้วยความรักหรือความเมตตาแบบที่นักปราชญ์สอนแต่เขาซื้อใจคนเพื่อให้พวกเขายอมกลายเป็นเครื่องสังเวยเพื่อชัยชนะของเขาอย่างเต็มใจที่สุดด้วยกองทัพปีศาจอูจูและจิตวิญญาณของทหารที่ถูกล้างสมองให้ยอมถวายชีวิตอูฉีได้สร้างสถิติการรบที่สั่นสะเทือนไปทั่วแผ่นดินจีนตลอดชีวิตการเป็นแม่ทัพเขาผ่านศึกสงครามครั้งใหญ่มาถึง76ครั้งชนะขาดลอยถึง64ครั้งที่เหลือคือการเสมอศึกและสิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุดคือเขาไม่เคยแพ้เลยแม้แต่ครั้งเดียวตลอดชีวิตราชการครับอูฉีนำกองทัพเว่ยบุกทะลวงเข้าไปในแคว้นฉินทางทิศตะวันตกอย่างบ้าคลั่งเขายึดที่ดินยึดป้อมปราการสำคัญนับ10แห่งจนแคว้นฉินในเวลานั้นหวาดกลัวชื่อของอูฉีจนหัวหดไม่กล้ายกทัพออกนอกกำแพงเมืองแคว้นเว่ยภายใต้อูฉีกลายเป็นพยัคฆ์ติดปีกที่ไม่มีมหาอำนาจใดกล้าสบตาด้วยอย่างสิ้นเชิงแต่ทว่าความยิ่งใหญ่ที่สร้างขึ้นบนกองซากศพและการสังหารภรรยาตนเองอย่างเลือดเย็นนั้นมันจะยั่งยืนได้จริงหรือความทะเยอทะยานที่ไร้ขีดจำกัดย่อมนำมาซึ่งศัตรูที่มองไม่เห็นในราชสำนักเมื่อกษัตริย์เว่ยเหวินโบผู้เป็นร่มโพร่มไทรสิ้นพระชนม์ลงกษัตริย์องค์ใหม่จะยังกล้าใช้บริการชายที่ฆ่าเมียตัวเองเพื่อแลกกับอำนาจคนนี้ต่อหรือไม่และจุดจบของยอดขุนพลไร้พ่ายที่โลกไม่เคยเอาชนะเขาได้ในสนามรบแต่กลับต้องพ่ายแพ้ให้กับการเมืองจะเป็นอย่างไรบทเรียนเลือดของอูฉีและการหนีตายไปยังแคว้นฉู่เพื่อสร้างตำนานบทสุดท้ายที่น่าสยดสยองยิ่งกว่าเดิมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในพาร์ท 5ครับท่านผู้ฟังครับเราเดินทางมาถึงบทสรุปของมหาบุรุษผู้ที่โลกต้องจารึกไว้ทั้งในฐานะอัจฉริยะทางการรบและปีศาจผู้ไร้หัวใจหลังจากที่อูฉีได้สร้างปรากฏการณ์อูจูกองทัพปีศาจ 50,000 นายที่สถานไปทั้งแผ่นดินจงหยวนจนทำให้แคว้นเว่ยผงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งอย่างสง่างามแต่ทว่าสัจธรรมของอำนาจนั้นมักจะมาพร้อมกับคมดาบที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวเองเสมอครับในช่วงบั้นปลายการรับใช้แคว้นเว่ยร่มโพร่มไทรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอูฉีอย่างกษัตริย์เว่ยเหวินโหวได้เสด็จสวรรคตลงเหตุการณ์นี้เปรียบเสมือนพายุใหญ่ที่พัดเอาปราการด่านสุดท้ายที่คุ้มครองอูฉีให้พังทลายลงไปครับเมื่อองค์ชายเว่ยจีขึ้นครองราชย์ต่อเป็นเว่ยอูโหวบรรยากาศในราชสำนักที่เคยเต็มไปด้วยการยอมรับในความสามารถก็เปลี่ยนไปเป็นบรรยากาศแห่งความริษยาและการเลื่อยขาเก้าอี้ทันทีคุณนางเก่าแก่ที่เคยถูกอูฉีบทขยี้รัศมีนำโดยอัครมหาเสนาบดีนามว่ากงซูเริ่มวางแผนสกปรกเพื่อกำจัดอูฉีครับกงซูรู้ดีว่าอูฉีเป็นคนทะเยอทะยานและหวาดระแวงเขาจึงวางกลอุบายยืมดาบกษัตริย์ฆ่าขุนพลโดยแกล้งเสนอให้กษัตริย์ยกลูกสาวให้แต่งงานกับอูฉีเพื่อดึงมาเป็นพวกแต่ลับหลัง
กงซูกลับไปเป่าหูอูฉีว่ากษัตริย์องค์ใหม่ทรงระแวงเขาถึงขั้นอยากจะสังหารทิ้งและยังแอบจัดฉากให้ลูกสาวกษัตริย์แซงทำกิริยาดูหมิ่นถากถางอูฉีต่อหน้าทารกำนันท่านผู้ฟังครับสำหรับคนอย่างอูฉีที่เคยฆ่าภรรยาเพื่อแลกกับอำนาจมาแล้วหัวใจของเขาไม่มีพื้นที่สำหรับความไว้เนื้อเชื่อใจใครทั้งนั้นเมื่อเห็นท่าทีของกษัตริย์และเจ้าหญิงเปลี่ยนไปเขาจึงปฏิเสธการแต่งงานพระราชทานทันทีด้วยความระแวงและนั่นคือจุดแตกหักครับเว่ยอูโหวส่งกริ้วจัดมั่นใจตามคำเป่าหูของกงซูว่าอูฉีคิดคดกบฏอูฉีรู้ตัวว่าหากขืนอยู่ต่อหัวของเขาต้องหลุดจากบ่าแน่นอนเขาจึงตัดสินใจทิ้งทุกความสำเร็จในแคว้นเว่ยควบม้าหนีตายลงใต้สู่มหาอำนาจสุดท้ายที่จะต้อนรับคนอย่างเขานั่นคือแคว้นฉู่ครับที่แคว้นฉู่อูฉีได้รับโอกาสทองอีกครั้งจากฉู่เต้าหวังกษัตริย์ผู้กระหายการเปลี่ยนแปลงอูฉีนำตำราเลือดฉบับที่เคยใช้ได้ผลในแคว้นเว่ยมาปัดฝุ่นใหม่ทันทีครับเขาเริ่มจากการปฏิรูปที่รุนแรงและเจ็บปวดที่สุดคือการลดเบี้ยหวัดและอำนาจของบรรดาเชื้อพระวงศ์และขุนนางเก่าที่เสวยสุขอยู่บนภาษีของประชาชนมานานหลายชั่วอายุคนเขานำงบประมาณที่ฟุ่มเฟือยเหล่านั้นมาสร้างกองทัพอาชีพที่ฝึกหนักไม่แพ้กองทัพอูจูจนทหารแคว้นฉู่กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่น่าเกรงขามที่สุดในแดนใต้ผลงานของอูฉีที่แคว้นฉู่นั้นโดดเด่นจนน่าตกใจครับเขานำทัพบุกไปทางเหนือยึดดินแดนแคว้นเฉินและแคว้นไช่บุกไปทางตะวันตกตีแคว้นฉินจนถอยร่นและหันกลับมาตีแคว้นเว่ยเจ้านายเก่าจนหน้าหงายแคว้นฉู่ในยุคอูฉีกลายเป็นจักรวรรดิที่กว้างใหญ่และทรงอำนาจที่สุดแต่ท่านผู้ฟังครับทุกหยดเลือดของศัตรูที่อูฉีทำให้หลั่งไหลมันกลับกลายเป็นความแค้นที่สุมอยู่ในใจของขุนนางแคว้นฉู่เองพวกเขาเกลียดชังคนต่างด้าวผู้นี้ที่มาลิดรอนผลประโยชน์ของตนพวกเขาเฝ้าภาวนาให้ฉู่เต้าหวังตายวันตายพรุ่งเพื่อจะได้รุมกินโต๊ะอูฉีให้สิ้นซากและในที่สุดวันที่มืดมิดที่สุดก็มาถึงครับเมื่อฉู่เต้าหวังเสด็จสวรรคตอย่างกระทันหันทันทีที่สิ้นลมหายใจของกษัตริย์ทั่วทั้งวังหลวงแคว้นฉู่ก็เปลี่ยนจากงานศพเป็นลานประหารครับบรรดาขุนนางและเชื้อพระวงศ์ที่แค้นฝังหุ่นต่างชักดาบและคว้าอาวุธนำทหารส่วนตัวบุกเข้าไปรุมสังหารอูฉีในพระราชวังทันทีเสียงโห่ร้องดังกึกก้องลูกธนูนับพันดอกพุ่งเข้าหาอูฉีราวกับหาฝนอูฉีในวัยชราที่ผ่านศึกมาทั้งชีวิตรู้ดีว่าคราวนี้เขาหนีไม่พ้นแน่แต่คนอย่างอูฉีแม้จะตายเขาก็ต้องตายอย่างมีชั้นเชิงที่สุดครับในเสี้ยววินาทีที่ความตายมาประชิดเขากระโดดพุ่งร่างที่โชกไปด้วยเลือดเข้าไปโอบกอดพระศพของกษัตริย์ฉู่เต้าหวังเอาไว้แน่นทหารที่บ้าคลั่งหยุดตัวเองไม่อยู่แล้วครับพวกเขาระดมยิงธนูและฟาดฟันอาวุธเข้าใส่อูฉีอย่างไม่ยั้งมือคมอาวุธเหล่านั้นไม่เพียงแต่ปักทะลุร่างอูฉีแต่มันยังปักเข้าไปที่พระศพของกษัตริย์จนเป็นแผลชะกันไปทั่วทั้งร่างอูฉีเสยะยิ้มเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะสิ้นใจตายลงเหนือพระศพนั่นเองครับท่านผู้ฟังสงสัยไหมครับว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้นเพราะอูฉีรู้กฎหมายแคว้นฉู่ดียิ่งกว่าใครครับผู้ใดบังอาจทำให้พระศพของกษัตริย์ต้องรอยขีดข่วนหรือลบหลู่พระศพมีโทษประหาร7 ชั่วโคตรหลังจากเหตุการณ์สงบลงกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์พระองค์ทรงกริ้วจักรที่เห็นพระศพของบิดาถูกรุมยิงจนพรุนพระองค์จึงสั่งเช็คบินขุนนางและทหารทุกคนที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์สังหารอูฉีในวันนั้นผลสรุปคือมีตระกูลขุนนางใหญ่และเชื้อพระวงศ์มากกว่า70 ตระกูลถูกลากไปประหารชีวิต7 ชั่วโคตรตามกฎหมายนี่คือความน่าสะพรึงกลัวของอูฉีครับชายผู้ที่เริ่มต้นเส้นทางอำนาจด้วยการฆ่าเมียตัวเองเพื่อตำแหน่งและจบชีวิตลงด้วยการลากเอาศัตรูทั้งราชสำนักลงนรกตามเขาไปด้วยในหลุมศพเดียวกันเขาคือยอดขุนพลไร้พ่ายที่โลกไม่เคยเอาชนะเขาได้ในสนามรบและแม้กระทั่งความตายก็ยังพ่ายแพ้ให้กับกลลวงสุดท้ายของเขาครับท่านผู้ฟังครับและนั่นคือบทสรุปที่โลกต้องจารึกของชายผู้ใช้เลือดเป็นหมึกเขียนตำราพิชัยสงคราม
และใช้ความตายเป็นกับดักสุดท้ายเพื่อลากศัตรูลงหลุมไปพร้อมกันแต่อย่าเพิ่งลุกไปไหนครับเรื่องราวของอูฉีและแคว้นเว่ยไม่ได้มีเพียงแค่ความโหดร้ายทารุณเท่านั้นแต่มันซ่อนรหัสลับของการบริหารคนและจิตวิทยาที่น่าขนลุกเอาไว้มากมายทำไมไซเหมือนเป้าถึงเลือกใช้วิธีที่รุนแรงในการปราบแม่มดและในเชิงจิตวิทยาอะไรคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งสามารถบั่นคอภรรยาตนเองได้อย่างไม่กระพริบตาและที่สำคัญความสำเร็จที่อาบด้วยเลือดเหล่านี้กำลังตอกฝาโลงอุดมคติเรื่องคุณธรรมของขงจื้ออย่างสมบูรณ์แบบหรือไม่เราจะไปชำแหละหัวใจปีศาจและถอดรหัสยุทธศาสตร์สยบความงมงายที่นักบริหารยุคใหม่ต้องรู้ในช่วง Exclusive Analysis ช่วงเวลาที่ความจริงจะถูกขยี้ให้ถึงแก่นมากกว่าแค่ในพงศาวดารก้าวเข้าสู่พาร์ทที่ 6 ไปพร้อมกันเดี๋ยวนี้เลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis ครับท่านผู้ฟังใน EP ที่ 16 นี้เราได้เห็นภาพการผงาดขึ้นของแคว้นเว่ยที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่มาจากการกล้าที่จะทุบโครงสร้างเก่าทิ้งเพื่อสร้างระบบใหม่ขึ้นมาอย่างถอนรากถอนโคนวันนี้ผมจะมาชำแหละ2ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดคือการต่อสู้ระหว่างกฎหมายกับความเชื่อและจิตวิทยาด้านมืดของความทะเยอทะยานในตัวละครที่โลกไม่มีวันลืมอย่างอูฉีครับท่านผู้ฟังครับก่อนที่เราจะเจาะลึกพฤติกรรมตัวละครเราต้องมองภาพใหญ่ของยุคสมัยให้ออกเสียก่อนยุคจ้านกั่วนี้ไม่ใช่แค่สมรภูมิของการรบด้วยดาบและหน้าไม้แต่มันคือสมรภูมิทางความคิดที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับในยุคชุนชิวคงจื้อพยายามรักษาสังคมด้วยความดีงามจารีตและศีลธรรมแต่สิ่งที่แคว้นเว่ยกำลังทำคือการชูธงของลัทธินิตินิยมหรือฝ่าเจียซึ่งเชื่อว่ามนุษย์นั้นเห็นแก่ตัวโดยกมลสันดานการจะคุมมนุษย์ได้ต้องใช้กฎหมายที่เด็ดขาดและผลประโยชน์ที่จับต้องได้เท่านั้นและชัยชนะของแคว้นเว่ยก็คือการเหยียบย่ำทฤษฎีของขงจื้อให้จมดินอย่างเป็นทางการประเด็นแรกที่เราต้องนำมาขยี้กันให้เห็นภาพคือกรณีของไซเหมือนเป้ากับการปราบแม่มดที่เมืองเย่ครับนี่คือตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดของการใช้ตรรกะและยุทธศาสตร์ทางความคิดเข้าสยบความงมงายในเชิงรัฐศาสตร์และมานุษยวิทยาครับท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับในยุคที่วิทยาศาสตร์ยังไม่ถือกำเนิดความกลัวต่อธรรมชาติและสิ่งลี้ลับคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ผู้กุมอำนาจท้องถิ่นใช้ควบคุมมวลชนไซเหมือนเป้าไม่ได้ใช้กำลังทหารบุกเข้าไปสั่งห้ามจัดพิธีกรรมแบบตรงๆเพราะเขารู้ดีว่าความเชื่อที่อย่างรากลึกมานับร้อยปีนั้นหากใช้กำลังหักหารจะยิ่งทำให้ประชาชนเกิดความต่อต้านและมองว่าขุนนางจากส่วนกลางคนนี้กำลังลบหลู่เทวดาฟ้าดินซึ่งอาจลุกลามกลายเป็นจลาจลได้สิ่งที่ไซเหมือนเป้าทำคือการใช้อุบายที่เหนือกว่าเขาใช้ตรรกะของฝ่ายร่างทรงเองกลับมาย้อนเกล็ดได้อย่างแสบสันที่สุดในเมื่อท่านบอกว่ามีเทพเจ้าและท่านเป็นคนเดียวที่สื่อสารได้ท่านก็จงเป็นตัวแทนลงไปคุยเองเสียสิการกระทำนี้คือการกระชากหน้ากากหรือที่ทางวิชาการเรียกว่า demystification ทำให้ชาวบ้านเห็นความจริงด้วยตาตนเองว่าร่างทรงที่ดูน่าเกรงขามแท้จริงก็แค่คนธรรมดาที่กลัวตายและจมน้ำสิ้นใจได้เหมือนคนทั่วไปบทเรียนสำหรับผู้นำหรือนักบริหารยุคนี้คือการเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรครับหากองค์กรของคุณมีระเบียบปฏิบัติที่งมงายหรือมีวัฒนธรรมการทำงานแบบดั้งเดิมที่ฉุดรั้งความเจริญการจะเปลี่ยนแปลงได้นั้นคุณต้องพิสูจน์ให้เห็นด้วยผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมเหมือนที่ไซเหมือนเป้าเปลี่ยนงบพิธีกรรมไร้สาระมาเป็นงบขุดคลองชลประทาน12สายเมื่อน้ำไหลเข้าไร่นาผลผลิตเพิ่มขึ้นและท้องของชาวบ้านอิ่มขึ้นความเชื่อเรื่องเทพเจ้าที่เคยน่ากลัวก็หายไปเองโดยธรรมชาติเพราะประชาชนเริ่มเชื่อในระบบและการลงมือทำมากกว่าการอ้อนวอนนั่นเองครับหากมองผ่านสายตาของเล่าจื้อการแก้ปัญหาของไซเหมือนเป้านับว่าสอดคล้องกับวิถีแห่งธรรมชาติอย่างยิ่งครับ
ร่างทรงเหล่านั้นคือตัวการที่บิดเบือนและฝืนธรรมชาติ สร้างความกลัวเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ไส้เหมือนเป้าใช้น้ำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเต๋าน้ำที่ดูอ่อนโยนแต่มหาศาลได้ชะล้างความโสมมและคำโกหกพกหลมเหล่านั้นให้สูญสิ้นไปนี่คือด้านที่งดงามที่สุดของการใช้กฎหมายและปัญญาครับมันคือการปลดแอกมนุษย์ออกจากความมืดบอดมาถึงประเด็นที่2ที่ต้องเจาะลึกกันให้ถึงแก่นคือจิตวิทยาของมนุษย์ที่ยอมแลกทุกอย่างเพื่ออำนาจอย่างอูฉี่ครับในทางจิตวิทยาพฤติกรรมอูฉี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของ Extreme Machiavellianism หรือผู้ที่ยึดถือคติว่าเป้าหมายชอบธรรมด้วยวิธีการอย่างสุดโต่งและไร้หัวใจที่สุดครับเริ่มจากความทะเยอทะยานที่เกิดจากความแค้นการที่เขาสังหารคน30 กว่าคนที่มาดูถูกเขาและกัดแขนตนเองสาบานต่อหน้าแม่แสดงให้เห็นว่าอูฉี่เป็นคนที่มี fragile ego หรืออีโก้ที่เปราะบางอย่างยิ่งความแค้นจากการถูกมองว่าเป็นคนโง่และล้มเหลวในอดีตกลายเป็นเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่ขับเคลื่อนให้เขาต้องประสบความสำเร็จแบบไร้พ่ายเพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเขาไม่ใช่ผู้แพ้แต่เขากลายเป็นทาสของความสำเร็จนั้นเสียเองการสังหารภรรยาเพื่อแลกกับตำแหน่งแม่ทัพคือจุดที่อูฉี่ละทิ้งความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบครับในเชิงจิตวิทยานี่คือการตัดความฉลาดทางอารมณ์ EQ และความเห็นอกเห็นใจออกจากระบบความคิดโดยสิ้นเชิงเขามองมนุษย์คนอื่นแม้แต่คนที่รักเขาที่สุดเป็นเพียงทรัพยากรหรือเครื่องมือในการก้าวสู่บันไดอำนาจเมื่อเครื่องมือชิ้นนั้นกลายเป็นอุปสรรคเขาก็พร้อมจะทิ้งหรือทำลายมันโดยไม่มีความรู้สึกผิดแม้แต่น้อยท่านผู้ฟังครับคงจื้อสอนว่าแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์คือเหรินหรือความเมตตากรุณาและจุดเริ่มต้นของความเมตตาคือความรักในครอบครัวอูฉี่เกิดในแคว้นหลู่แผ่นดินเดียวกับคงจื้อแท้ๆแต่เขากลับใช้ดาบตัดคอภรรยาซึ่งเปรียบเสมือนการตัดหัวใจของคำสอนคงจื้อทิ้งอย่างเลือดเย็นนี่คือการประกาศตนเป็นศัตรูกับความดีงามทั้งปวงอูฉี่กำลังบอกโลกยุคจ้านกัวว่าคุณธรรมไม่มีที่ยืนในสนามรบหากอยากชนะต้องโยนหัวใจทิ้งไปเสียนอกจากนี้จิตวิทยาการซื้อใจทหารของเขาก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งและน่าขนลุกไปพร้อมกันการที่เขาไปดูดหนองที่เท้าให้ทหารเลวหากมองผิวเผินอาจดูเหมือนผู้นำที่เปี่ยมด้วยเมตตาแต่ในความเป็นจริงมันคือ transactional leadership หรือการบริหารแบบแลกเปลี่ยนที่ล้ำลึกกว่าเงินทองครับเขาไม่ได้ต้องการความรักที่แท้จริงจากทหารแต่เขาต้องการสร้างหนี้ชีวิตที่ผูกมัดจิตใจทหารเหล่านั้นไว้จนพวกเขาไม่กล้าและไม่ยินดีที่จะปฏิเสธคำสั่งตายในสนามรบการซื้อใจของอูฉี่จึงเป็นการลงทุนที่อาบไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองอย่างที่สุดในมุมมองของนักบริหารยุคใหม่อูฉี่คือสุดยอด CEO ที่ผลักดันองค์กรด้วย KPI ที่ชัดเจนและสร้าง loyalty ได้อย่างเบ็ดเสร็จแต่ในมุมมองของมหาปราชญ์อย่างเล่าจื้ออูฉี่กำลังเดินเข้าสู่นรกที่ตนเองเป็นผู้สร้างครับเล่าจื้อสอนว่าผู้ที่ใช้กำลังทหารแก้ปัญหามักจะจบชีวิตด้วยอาวุธเช่นกันการที่อูฉี่หลอกใช้ชีวิตคนอื่นเป็นบันไดแม้เขาจะชนะศึกภายนอกได้ทุกครั้งแต่เขากำลังสร้างศัตรูที่มองไม่เห็นอยู่รอบตัวทั้งความหวาดระแวงของเจ้านายและความเกลียดชังของขุนนางร่วมราชสำนักไม่มีอำนาจใดที่ตั้งอยู่บนปลายหอกแล้วจะนั่งได้อย่างสงบสุขครับท่านผู้ฟังครับสุดท้ายแล้วชีวิตของอูฉี่ก็จบลงตามกฎแห่งกรรมและกฎของแรงสะท้อนกลับทางการเมืองครับเขาถูกสังหารโดยกลุ่มคนที่เขาไปลิดรอนอำนาจและผลประโยชน์แม้ในวินาทีสุดท้ายที่เขากำลังจะสิ้นใจเขาก็ยังใช้ไหวพริบมรณะลากเอาคนอื่นไปตายตามเขาเป็นจำนวนมหาศาลนี่คือบทเรียนสำคัญที่บอกเราว่าอำนาจที่สร้างขึ้นบนความหวาดกลัวการหลอกลวงและการเสียสละของผู้อื่นโดยปราศจากเมตตาธรรมมักจะพังทลายลงทันทีเมื่อผู้กุมอำนาจนั้นสิ้นลมหายใจเกร็ดประวัติศาสตร์ในวาระสุดท้ายของอูฉีนั้นวิจิตรพิสดารมากครับเมื่อเขาหนีภัยไปอยู่แคว้นชูและถูกกบฏรุมสังหารในขณะที่ธนูและหอกกำลังจะพุ่งทะลุร่าง
เขาตัดสินใจวิ่งไปหมอบทับอยู่บนพระศพของกษัตริย์แคว้นฉู่ที่เพิ่งสวรรคตทำให้ลูกธนูของพวกกบฏพุ่งไปปักโดนพระศพด้วยตามกฎหมายแคว้นฉู่ใครทำลายศพกษัตริย์ต้องโดนประหาร7 ชั่วโคตรท่านผู้ฟังเห็นไหมครับว่าแม้ลมหายใจเฮือกสุดท้ายอูฉี่ยังใช้กฎหมายเป็นอาวุธเพื่อลากศัตรูทั้งหมดลงนรกไปพร้อมกับเขานี่คือจิตวิญญาณของผู้ที่เกิดมาเพื่อทำลายล้างอย่างแท้จริงแคว้นเว่ยผงาดขึ้นเป็นเบอร์ 1ได้เพราะการปฏิรูปที่เด็ดขาดแต่การรักษาความเป็นที่ 1นั้นต้องใช้มากกว่าแค่กฎหมายและการสงครามครับความยิ่งใหญ่ของแคว้นเว่ยที่สร้างขึ้นจากน้ำหมึกของหลี่คุยและหยดเลือดของอูฉี่จะต้านทานพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงในสมรภูมิจรดจ้านกัวที่ทวีความรุนแรงขึ้นได้นานแค่ไหนและเมื่อกงล้อประวัติศาสตร์หมุนไปใครจะเป็นรายต่อไปที่ก้าวขึ้นมาท้าทายบัลลังก์มหาอำนาจการปะทะกันของนิตินิยมและจารีตประเพณีเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นครับแว่นแคว้นที่เหลือต่างตระหนักแล้วว่าหากไม่กลายร่างเป็นปีศาจก็จะต้องถูกปีศาจกลืนกินใน EP ต่อไปเราจะได้พบกับยอดกุนซือผู้พลิกแพลงตำราพิชัยสงครามจนสะเทือนฟ้าดินและการล้างแค้นระหว่างศิษย์ร่วมสำนักที่ต้องแลกมาด้วยการตัดกระดูกเข่าเรื่องราวของซุนปินและผังเจวียนกำลังรอคอยท่านอยู่เตรียมใจให้พร้อมแล้วพบกันในมหากาพย์เลียดก๊ก EP หน้าสำหรับวันนี้กุนซือประจำรายการต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ